ค่ะกินหมดแล้วเย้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 สวัสดีค่ะเราคือ Big Sister คลิปนี้ Big Sister จะมาพาทุกคนทำไอศกรีม ไปทำกันเลยอุปกรณ์ที่ต้องใช้1 แก้ว 2 ส้อมหรือว่าตะเกียบหรือว่าไม้ไอติม 3 น้ำแดงหรือน้ำเขียวหรือน้ำต่างๆหรือว่าน้ำอัดลม 4 น้ำธรรมดาวิธีการทำเทน้ำแดงลงแก้วพลาสติกหลังจากนั้นเราก็เอาน้ำใส่เสร็จแล้วเราเอาเข้าตู้เย็นแช่แข็งได้มาแต่บางทีที่เราทำไม่สำเร็จมันอาจจะเป็นแบบนี้เราจะมากินกันเลยทดลองกินชิมอร่อยนิดนึงนะคะนั่นมันอร่อยขึ้นแล้วแต่เรากินเพิ่มอร่อยค่ะเราสามารถบดให้เคี้ยวง่ายๆกินง่ายๆได้ด้วยใช้ซ่อมหรือช้อนเราบดลงไปอร่อยค่ะกินหมดแล้วเย้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วติดตามคลิปถัดไป Big Sister เย้